ตัวฉันคือกบอกเปล่งเสียงร้องส่งสำเนียงอยู่เคียงริมบึงมีตัวสีเขียวชอบเที่ยวเป็นหนึ่งกระโดดเด้งดึงไปถึงฝั่งคลองสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูพลอยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆรู้กันไหมคะว่าสัตว์บกเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลยนะเขาถึงเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะแล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีตัวอะไรบ้างตัวที่หนึ่งคือตัวใช่แล้วค่ะเต่าค่ะเต่าภาษาอังกฤษอ่านว่า T U R T L E turtle เต่าค่ะต่อมาตัวที่2นะคะตัวที่2คือปูค่ะใช่แล้วปูภาษาอังกฤษอ่านว่า C R A B ครับปูค่ะต่อไปตัวที่เท่าไหร่คะ3ตัวที่3คือตัวอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะกบภาษาอังกฤษอ่านว่า F R O G frog กบค่ะตัวที่4ตัวอะไรคะฮิปโปใช่แล้วค่ะฮิปโปภาษาอังกฤษอ่านว่า H I P P O ฮิปโปต่อมาตัวที่5ค่ะตัวที่5คือตัวอะไรจระเข้ค่ะจระเข้อ่านว่า C R O C O D I L E คอกคอไดจระเข้ค่ะเด็กๆคะเรามานับจำนวนกันว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีกี่ตัว1 2 3 4 5กี่ตัวคะเด็กๆ5ตัววันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ